Bedtime Story เปิดสมุดเล่มเก่าที่ซ่อนเรื่องราวจากดินแดนอันไกลโพ้นคางาวายาฮิโตชิชายหาปลาผู้ใจดีเรื่องราวที่เราจะเล่าในค่ำคืนนี้เป็นนิทานจากแดนอาทิตย์อุทัยเรื่องของชายหาปลาผู้มีจิตใจอ่อนโยนนามว่าคางาวายาฮิโตชิณหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆริมทะเลสาบที่เงียบสงบในประเทศญี่ปุ่นมีชายผู้หนึ่งนามว่าคางาวายาฮิโตชิอาศัยอยู่ฮิโตชิเป็นชาวประมงที่แตกต่างจากคนอื่นๆทุกเช้าตรู่ก่อนที่แสงอาทิตย์จะแตกขอบฟ้าฮิโตชิจะออกเรือลำน้อยของเขาสู่ผืนน้ำที่ยังคงมืดมิดทอดแหอย่างใจเย็นปล่อยให้มันจมดิ่งสู่ก้นบึ้งของทะเลสาบรอคอยอย่างสงบเมื่อถึงเวลาเขาก็จะค่อยๆดึงแหกลับขึ้นมาอย่างช้าๆในแต่ละครั้งที่แหถูกดึงขึ้นมาฮิโตชิจะตั้งใจมองปลาแต่ละตัวที่ติดแหขึ้นมาหากเขาพบปลาตัวไหนที่ยังเล็กเกินไปหรือยังดูอ่อนแอเขาก็จะค่อยๆปลดมันออกจากแหด้วยความนุ่มนวลและปล่อยมันกลับคืนสู่ผืนน้ำอย่างแผ่วเบาปล่อยให้มันแหวกว่ายจากไปพร้อมกับกระซิบคำอวยพรให้มันเติบโตอย่างแข็งแรงต่อไปชาวประมงคนอื่นๆมักจะหัวเราะเยาะฮิโตชิพวกเขาบอกว่าฮิโตชิช่างโง่เขลานักที่ปล่อยปลาไปง่ายๆแต่ฮิโตชิไม่เคยสนใจเขามีความสุขจากความมีเมตตาและเพื่อที่วันหน้าพวกมันจะได้เติบโตขึ้นและให้ลูกหลานของพวกมันกลับมาให้เราได้อาศัยพึ่งพิงต่อไปฮิโตชิมีความคิดที่ว่าการดูแลแหล่งน้ำก็เหมือนการดูแลบ้านของเราเองใกล้ๆกับหมู่บ้านของฮิโตชิยังมีหมู่บ้านชาวประมงอีกแห่งหนึ่งหากินในทะเลสาบใกล้เคียงชาวบ้านที่นั่นไม่ได้มีความคิดเช่นเดียวกับฮิโตชิพวกเขาจับปลาทุกตัวที่ติดแหมาไม่ว่าจะเล็กใหญ่เพียงใดพวกเขาเพียงแค่คิดถึงการหาให้ได้มากที่สุดในวันนี้โดยไม่เคยคิดถึงวันพรุ่งนี้เลยต่อมาในไม่ช้าปลาในทะเลสาบที่อยู่ใกล้หมู่บ้านนั้นก็เริ่มลดน้อยลงน้ำในทะเลสาบก็เริ่มไม่ใสเหมือนเดิมและการออกหาปลาแต่ละครั้งก็ได้ปลามาเพียงน้อยนิดจนกระทั่งไม่มีปลาเหลือให้จับอีกต่อไปชาวประมงเหล่านั้นต้องทิ้งบ้านเกิดของพวกเขาไปเพื่อออกไปหาที่ทำกินใหม่ทิ้งไว้เพียงหมู่บ้านที่ว่างเปล่าและผืนน้ำที่ไร้ชีวิตชีวา
กลับกันหมู่บ้านของฮิโตชิยังคงอุดมสมบูรณ์พวกเขามีปลาให้จับกินอย่างเพียงพอในทุกๆวันเมื่อชาวประมงคนอื่นๆในหมู่บ้านของฮิโตชิเห็นดังนี้ก็เริ่มเห็นด้วยกับวิธีคิดของเขาพวกเขาเรียนรู้ที่จะมองเห็นความเชื่อมโยงระหว่างแหล่งน้ำกับชีวิตของพวกเขาเองพวกเขาเริ่มทำตามฮิโตชิปล่อยปลาตัวเล็กตัวน้อยไปและดูแลทะเลสาบเหมือนดูแลบ้านของตนเองเมื่อเป็นเช่นนั้นผู้คนในหมู่บ้านจึงมีความสุขมีชีวิตที่สงบสุขและใช้ชีวิตผูกพันกับทะเลสาบอย่างลึกซึ้งพอพวกเขารู้ว่าการให้คืนสู่ธรรมชาติคือการได้รับที่ยั่งยืนเรื่องราวของคางาวายะฮิโตชิทำให้เราเข้าใจว่าการดูแลซึ่งกันและกันไม่ใช่แค่กับเพื่อนมนุษย์แต่รวมถึงธรรมชาติรอบตัวเราความเมตตาต่อทุกสรรพสิ่งและความรับผิดชอบต่อโลกใบนี้จะนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ที่ไม่มีวันสิ้นสุดและในค่ำคืนนี้ขอให้แสงแห่งความเมตตานั้นส่องนำทางคุณเข้าสู่ห้วงแห่งความฝันอันแสนสงบขอให้คุณได้พักผ่อนอย่างเต็มที่และตื่นขึ้นมาด้วยหัวใจที่เบิกบานฝันดีค่ะ